บอกแล้วว่าเอียงวะไม่คิดว่าต้องใช้คำนี้นะก็ใช้จนได้นะคะ 200. 150 200. No thank you I'm taking photo You're going Egypt จะถ่ายรูป Are you gonna lock me inside Answer is no อย่านั่งหนักเพราะว่ามันเด็กเกิน สวัสดีค่ะทุกคนมิ้นกำลังจะไปอียิปต์คนเดียวค่ะอียิปต์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มิ้นไม่คิดจะกลับไปอีกคือมิ้นเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งกับแม่จำได้ว่าเหนื่อยมากอยากกลับบ้านมากแล้วก็กินอะไรไม่ได้เลยสักอย่างค่ะแต่เราก็รู้สึกว่ามันผ่านมาประมาณ10 กว่าปีละก็เลยอยากจะกลับไปลองให้โอกาสมันอีกครั้งนะคะไปค่ะสวัสดีหมามาเคยไปอียิปต์แล้วหรือยังคะ เลยเที่ยวเสร็จอยากกลับบ้านเลย มามีอะไรจะฝากมิ้นไปไหมคะ ก็ นี่คืออะไรนี่หมาแกล้งมิ้นเหรอ โอ้ยเธอจ่อย ป้าบอกว่าปวดแผ่นแปะก้อนอีก ลูกกระตันอยู่เธอจะไปขี่อูฐไม่ใช่เหรอคงจะเบี้ยมาทั้งตัวนะ เราใส่มาในกระเป๋าเลยบายบายอีกแล้ว จะนึกถึงแม่ทุกทีที่ปวดก้นเลยค่ะไม่ได้ถามว่าครั้งนี้มิ้นมาอียิปต์ทำไม อยากรู้ว่าจริงๆแล้วอียิปต์มันยังเป็นเหมือนที่เคยจำอยู่ในหัวหรือเปล่าก็คือความวุ่นวายบางครั้งมิ้นจะมาดูพีระมิดแบบไปเองค่ะจะไปดูเมืองขยะคนเขาอยู่เป็นยังไงแล้วก็จะไปตลาดปลูกที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาด้วยจะไปกินเป็นกำลังใจให้กับการเดินทางครั้งนี้ของมิ้นด้วยนะคะกับอียิปต์คนเดียวแบบถึงไหนถึงกันอียิปต์ต้องรอดไปค่ะออกจากสนามบินเรียกอูเบอร์แล้วก็งงๆแล้วเจออูเบอร์ที่รักของฉันอยู่ไหน9577 9577อยู่ไหนเลขมันอาราบิกหมดเลยฉันอ่านเลขอาราบิกไม่ออก Is it you? Okay, hi. Hi นี่ไง Uber นะคะ นี่นะคะ9577ดูนะคะต้องท่องเลขอาราบิกใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปเข้าที่พักกันค่ะคนนี้ก็ไม่รู้ว่าถึงหรือยังหาป้ายชื่ออะไรไม่เจอเลย Is this building? Next center on this one. โอเค น่าจะถึงแล้วนะคะ นี่เหรอ Wake up Cairo Hostel This one. Thank you so much Wake up yes ถึงแล้วนะคะ นี่คือที่พักเหรอคะ Welcome to Egypt. Thank you โอ้น่ารักจัง เดี๋ยวขอเช็คอินเข้าห้องแล้วก็ไปพักนะคะกำลังจะไปที่ Pyramid of Giza นะคะแล้วตอนนี้อยู่บน Uber คือถ้าไปเองก็ไป Uber ก็ได้มันก็ง่ายดีนะคะ ราคาไม่แพงประมาณ70 pounds ก็ประมาณ150 กว่าบาทอะไรเงี้ยนั่งประมาณครึ่งชั่วโมงจากเมืองเนี่ยค่ะ เวลาที่ควรไปนะ คือควรไปช่วงก่อน tourist bus นะ คือประมาณ 10 โมง เราก็ควรจะไปประมาณ8 โมง แต่ก็ยังไม่แน่ใจเวลาเปิดนะ เพราะว่าอ่านมาแต่ละที่ไม่ตรงกันเลย ที่พักบอก9นี่บอก8ที่บอก7ก็เลยไป75แล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงมาถึงแล้วค่ะ ไหนบอกไม่มีรถทัวร์ตอนเช้าไงพิงควรไปช่วงก่อน tourist bus นะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวซื้อตั๋วกันนะคะ one ticket Eat inside. oh inside is 500 to everything Yes. โอเค ได้ตั๋วมาแล้วนะคะคนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะมารอดู1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคเก่าที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ยังยืนยงอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถึ
างหลังเนี่ยนะคะคือพีระมิดที่ชื่อว่าคาเฟ่นะส่วนพีระมิดที่สูงที่สุดหรือว่า The Great Pyramid of Giza เนี่ยคืออันถัดไปค่ะซึ่งเป็นของคิงที่ชื่อว่าคูฟูนะคะซึ่งเป็นพ่อของคาเฟ่อีกทีหนึ่งความพิเศษของพีระมิดนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะความยิ่งใหญ่ความเก่าแก่ของมันนะคะแต่คือเทคนิคในการสร้างที่มันสุดยอดมากเลยนะคะหินแต่ละก้อนที่เราเห็นนะคะมีน้ำหนักหลายตันมากนะและเขาใช้หินทั้งหมด2,300,000 กว่าก้อนในการสร้างพีระมิดทั้งอันนี่น้ำหนัก6 ล้านกว่าตันนะคือการสร้างนะการทำหินนะคะก่อนที่จะล่องมาตามแม่น้ำไนายแล้วก็มาสร้างว่าพิเศษแล้วนะสิ่งที่เขายังไม่รู้ว่าทำได้ยังไงก็คือการเอาหินเรียงต่อกันขึ้นไปอย่างเงี้ยเขายังไม่รู้ว่าทำยังไงเลยค่ะมิ้นจะเอาหน้าแนบให้ดูนะคะมิ้นจะเอาหน้าแนบหินพีระมิดอียิปต์ทำไมคะความมันเจ๋งไงคะอ๋อหินเย็นมากเลยนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าข้างในพีระมิดมีอะไรใช่ค่ะมีมัมมี่ของฟาโรห์ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะมัมมี่ไม่อยู่แล้วมัมมี่ถูกย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้หมดแล้วเรียบร้อยนะที่เขาสร้างสุสานที่ยิ่งใหญ่อะไรเหล่านี้ขึ้นมานะคะเป็นเพราะว่าชาวอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายนะคะno thank you You know how much? 100 Egyptian pound when we see all area. no thank you Be careful your phone. okay Put your phone inside. thank you so much Remember this. โอ้น่ารักก็คือว่าถึงไหนแล้วนะคะ อย่างในส่วนของการทำมัมมี่เนี่ยนะคะพอเขาเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายถูกไหมเขาจะเชื่อว่ามันมีตัวที่เป็นจิตวิญญาณแล้วก็ส่วนที่เป็นร่างกายแล้วมันก็ยังต้องอยู่ด้วยกันค่ะดังนั้นเขาก็เลยจะเก็บรักษาร่างเอาไว้ด้วยการทำมัมมี่นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะข้างหลังเนี่ยนะคะคือพีระมิดที่ชื่อว่าคาเฟ่นะส่วนพีระมิดที่สูงที่สุดหรือว่า The Great Pyramid of Giza เนี่ยคืออันถัดไปค่ะมินมั่วนะคะทุกคน จะมีสาระในคลิปเขินจุงค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูพีระมิดของคาเฟ่ดีกว่าค่ะ Price here 350. นี่นะคะเขาจะมีคอยมาถามแล้วว่าจะให้เราขึ้นโมขึ้นมาเลยสิ่งที่เราทำค่ะคือจิตแข็งๆแล้วก็บอกไม่เป็นไรค่ะ No thank you I'm taking photo Take you panorama and this bank. How much is it สิ่งที่เราทำค่ะคือจิตแข็ง 300. It's too expensive Not expensive. We'll take you all the area. 150 and I go 200. 150 200. He's like 150 please and then it's like yes and then let's go yeah 150 is that okay 200. วิธีง่ายๆนะคะคือเดินหนีเพื่อเราจะได้ลดราคาเขาจะวิ่งตามเราเขาจะวิ่งตามเราหรือเปล่าเห็นไหมเขาตามเราจริงๆด้วย Come on. เย้ 150 นะคะไปแล้วค่ะ You go back. Go back. You gonna come up Yes. มีคำว่าอีหยังวะโผล่ขึ้นมาในหัวนะคะ Coming from there yeah Yeah. From here also. From. เขาบอกว่าตรงนี้นะคะเป็น panoramic view แต่มินว่ามันต้องคือตรงนู้นแต่ตอนนี้คิดว่าเขาน่าจะชาร์จมุมเพิ่ม Yeah you said you're gonna take me there Yeah this one yeah No, I'm not saying to you like. So you're not taking me there ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก แปลว่าอีหยังวะกว่าจะไม่คิดว่าต้องใช้คำนี้นะก็ใช้จนได้นะคะทุกคนเราจะเข้าไปข้างในพีระมิดกันค่ะขอเตือนเลยว่าขี่อุอย่านั่งหนักเพราะว่ามันเจ็บเกินค่ะห้ามถ่ายรูปนะคะก็เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายเนาะInside. Come on, come in. เขาให้ชิปเขานิดนึงให้ชิปขอเพิ่มอ่ะ
ขอเพิ่มจาก5เป็น10นะจ๊ะเข้าไปข้างในนะคะแค่ย่อเข้าไปก่อนตามอุโมงค์สูงขึ้นไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่แบบเมนแกลเลอรี่แล้วก็เข้าไปถึงปุ๊บก็จะเป็นห้องโถงที่เป็นที่ฝังของฟาโรห์ค่ะเดี๋ยวไปสฟิงค์นิดนึงแล้วกันแล้วก็พอตอนนี้ร้อนมากๆ ร้อนจะตายอยู่แล้วจะเจ้าไปรอบร้อนที่ไหนกันนี่ เจอแล้วค่ะนั่นไงสปริงนะคะก็สามารถเลยสแกนI am the king of Egypt. Sphinx is very lucky because you here. จะถ่ายรูปอ่ะนี่แหละไม่ยอมออกจากกล้องฉันเลยคือไม่อยากจะมาทำอย่างนี้เท่าไหร่ไม่อยากทำอย่างนี้แต่ก็มีเขาอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรสปริงตรงที่สฟิงค์เนี่ยเขาจะมีแผ่นสลักเขาเรียกว่าเป็น dream plate จะประมาณนี้ก็คือเป็นเจ้าชายองค์นี้ชื่อว่าทัตโมสนะคะเขามาเจอสฟิงค์ตอนที่ถูกปกคลุมด้วยทรายทั้งหมดเลยแล้วก็สฟิงค์ก็คุยกับเขาว่าถ้าเธอเอาทรายออกจากฉันได้หมดนะคะเขาจะทำให้เธอเป็นฟาโรห์ค่ะเจ้าชายทัตโมสเนี่ยก็เลยแบบเอาทรายออกจากสฟิงค์ทั้งหมดแล้วตอนหลังเขาก็ได้เป็นฟาโรห์จริงๆค่ะมินมาผิดด้านค่ะต้องเป็นฝั่งโน้นนะถึงจะเข้าได้ไม่เดินได้ไหมไม่เดินได้ไหมอ่ะไม่เดินนะร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจะตายอยู่แล้วจะเจ้าไปรอบร้อนที่ไหนกันนี่ หิวข้าวแล้วอะมินขอไม่เข้าไปแล้วกันนะก็นี่แหละค่ะคือบทสรุปของพีระมิดที่อียิปต์นะคะเอาจริงนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมากแล้วถามว่าคนมายุ่งกับเราอะไรมากไหมก็ไม่มากคือคนน่ารักเยอะกว่ามากนะคะที่เขามาคอยแบบระวังมือถือตกระวังนู่นระวังนี่อะไรเงี้ยขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดตอนเย็นนะคะบ๊ายบาย Thailand and Egyptian very friendly. ตอนนี้นะคะหลังจากที่วินหลบไปนอนเราก็มาอยู่ที่คานเอลคาลิลีนะคะเขาเรียกว่าเหมือนตลาดอะที่ใหญ่มากๆฝั่งนี้ที่เดินมาก็จะเป็นพวกผ้าอาหารอะไรเงี้ยนะถ้าไปด้านหลังก็จะเป็นพวกงานคราฟต์คือก็ไม่มีอะไรก็คือมาเดินเล่นกะว่าจะมาหาซื้อของฝากหม่อมแม่ This way, papyrus. ฝั่งนี้คืออีหยังก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าไม่เห็นทัวริสต์เลยคิดว่าอะไรไม่รู้ค่ะนี่ฉันอยู่ที่ไหนวะคะเนี่ย What is this Papyrus. อันนี้เขาขายแผ่นปาปิรุสนะคะ แต่มินจะไม่เข้าไปข้างในเพราะว่ามินจะไม่ซื้อ I don't wanna get inside Come in. แต่มินจะไม่เข้าไปข้างในAre you gonna lock me inside The answer is no เขากำลังขายของอยู่นะคะ นี่นะคะเราก็เดินออกมานะถือว่าน่ารักมากไม่ตื้อไม่อะไรเลยนะคะเราอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะไม่เวิร์กนะคะ Paksish Bakri. เขาบอกบัคชิชคือเงินติปที่นี่นะคะถ้าเขาพาเดินปุ๊บติปทันทีนะคะ25 grocery and football โอเคคนเมื่อกี้เขาบอกว่า100บอกว่าเป็นไปไม่ได้พ่อหนุ่มสุดหล่อเมื่อกี้ก็เลยมากดเครื่องคิดเลขให้ดูว่าจริงๆแล้ว grocery กับไก่มันแค่25ตัวเรามาที่นี่นะคะเราจะต้องอ่านเลขอาราบิกให้ออกก็จะมีเส้นมีข้าวมีไก่มีหอมทอดนะคะมันก็จะเป็นไก่แบบเจิดหอมทอดหอมฝั่งเมื่อกี้ที่มินเดินงงๆนะคะมันก็จะเหมือนอยู่ตรงข้ามฝั่งทัวริสต์อยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงเพื่อข้ามไปฝั่งเอลกาลิลีฝั่งตรงข้ามนะคะข้ามสู่ฝั่งทัวริสต์เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหสวยงามอลังการมากเลยนะคะคือมาที่นี่อ่ะก็จะขายทุกอย่างเลยตุ๊กตาผ้ากระจกรองเท้าเครื่องเงินเครื่องทองกรมากมายรอบที่แล้วนี่คือแบกปูดกลับบ้านนะคะ รอบนี้มินจะไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วค่ะรอดูว่าชีวิตจะจบยังไงพักแล้วค่ะเป็นการ
การเดินทางที่ยาวนานแล้วเหนื่อยมากเลยนะนั่งเครื่องบินมา10 กว่าชั่วโมงนะคะแล้วก็มาเที่ยวนั่งอูดกึ่งแล้วก็มาเดินตลาดหลงอยู่ในตลาดวุ่นวายหมดนะคะ บอกเลยว่ามินไม่เคยรู้สึกขอบคุณแม่ขนาดนี้นะคะเพราะเจ้านี่ค่ะพลาสเตอร์คุณแม่ฝากมาให้จริงๆแกะง่ายพบง่ายมากๆนะคะแปะไปแล้ว2 แผ่นอยู่ที่หลังนะคะ คือมันเป็นสูตรเย็นอะแล้วแปะแล้วมันสบายแล้วมันก็มีกลิ่นหอมแล้วก็จะมีแยกมาให้แกะฟิงวางลงไปนะคะฟิงแล้วมันก็จะยืดแล้วมันก็จะเข้ามุมได้เลยนะแล้วที่สำคัญนะหลายคนจะคิดว่าแปะแล้วตอนเช้าตื่นมาขนจะร่วงไหมจะเจ็บไหมไม่นะคะ มันดึงออกง่ายมากนะอย่างนึงเนาะมั่วอยากแปะทั้งตัวได้แปะทั้งตัวแล้วเนี่ยขอบคุณคุณแม่มากแล้วก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้กับวันนี้นะคะพรุ่งนี้มินจะพาไปเที่ยวที่ไหนในอียิปต์ใบให้ว่าอาจจะเป็นอูฐอาจจะเป็นเมืองขยะหรืออาจจะเป็นคลิปกินมินยังไม่ตัดสินใจ ไปแปะแผ่นแล้วก็นอนดีกว่าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย good night นะคะจุ๊บ